สวัสดีครับอยู่กับกายคาร์เบเตอร์ครับผมวันนี้วิ่งงานนะครับดูดิครับสูงไหมครับกองดินอ่ะวันนี้วิ่งงานทอยครับเดี๋ยวพาไปชมรถไถนะครับดันดีๆหน่อยนี่ครับไมโครอยู่ทางนู้นนะครับ